ดีค่ะทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้อากาศที่บ้านอ้อยประมาณติดลบนะคะซึ่งแปลกมากเลยจริงๆแล้วมันควรจะมีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะเพราะตอนนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะสำหรับทอสบอกว่าวันนี้อากาศดีมากเลยเหมาะกับการมาทำงานนอกบ้านเราก็เลยออกมาเผาใบไม้นะคะเราก็เตรียมทำความสะอาดเล้าไก่ค่ะนี่นะคะอ้อยเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะบริเวณเล้าไก่ที่บ้านอ้อยฤดูใบไม้ผลิปีนี้ถึงเวลาที่เราต้องทำความสะอาดแล้วค่ะเพราะว่าปล่อยทิ้งรกร้างมาเกือบ2 ปีแล้วค่ะOh, Look at it, right there. they open the door and come in. You think it is a deer? Raccoon. อ้อยกับทอสคุยกันอยู่ค่ะทอสบอกว่าน่าจะมีสัตว์อะไรที่เข้ามาแอบซ่อนหรือว่าแอบนอนในเล้าไก่นะคะเพราะดูจากมูลสัตว์ค่ะก้อนใหญ่มากเลย อันนี้ก็คือพวกกรงสัตว์นะคะที่เรายกออกมาจากข้างในเล้าไก่อะค่ะหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ยกเก็บเข้าที่เดิมนะคะI'm hungry, baby.